อิงหน่อยไม่ได้เจอกันเลยสบายดีนะคะเจ็บคอนิดหน่อยอ้าวป่วยเหรอคะก็ไปเป็นหลังกับจับทัวร์อยู่รอบมาที่นั่นอากาศหนาวแล้วคืนนี้ไปยังดูดีอาการไอติดต่อกันได้ดูแลภาพพจน์ตัวเองให้ดีนะครับ